อิ๋วกำเนิดราชาวานอนไปดูกันเลย ไซหิวกำเนิดราชาวานอนเมฆหมอกสีเทาหนาทึบลอยอ้อยอิ่งเหนือยอดเขาหัวกัวซานที่สูงเสียดฟ้าสายลมกระโชกแรงราวกับจะฉีกกระชากต้นไม้ใหญ่ให้ล้มระเนระนาดท้องฟ้าคำรามคลื่นครั่นก่อนที่สายฟ้าสีทองอร่ามจะฟาดเปรี้ยงลงมากลางหน้าผาอันเป็นที่ตั้งของศิลาศักดิ์สิทธิ์ที่ยืนตระหง่านมาตั้งแต่ยุคบรรพกาลตูมศิลาศักดิ์สิทธิ์ระเบิดออกเป็นเสียงแรงสั่นสะเทือนสะท้านไปทั่วทั้งเขาเผยให้เห็นก้อนเนื้อสีแดงฉานที่มีชีวิตเต้นตุบๆอยู่ภายในไม่นานนักก้อนเนื้อนั้นก็กลายเป็นลิงเผือกตัวน้อยดวงตาเบิกกว้างฉายแววอันตรายและสติปัญญาเกินกว่าสัตว์ใดๆทันทีที่มันลืมตาแสงสีทอง2 ลำพุ่งทะลุจากดวงตาของมันขึ้นสู่ท้องฟ้าแหวกม่านเมฆทะลุชั้นฟ้าทั้ง9ตรงไปยังวังเย็กเซียนส่องประกายเจิดจ้าจนเหล่าทวยเทพและเซียนต้องหรี่ตาลงด้วยความตกใจลิงน้อยกรีดร้องออกมาด้วยความดีใจราวกับจะประกาศตัวตนต่อโลกใบนี้มันกระโดดโลดเต้นไปตามก้อนหินปีนป่ายต้นไม้ใหญ่ด้วยความว่องไวอย่างเหลือเชื่อสำรวจทุกซอกทุกมุมของเขาหัวกัวซานราวกับเป็นบ้านที่คุ้นเคยมานับพันปีมันกินผลไม้ป่าสดช่ำดื่มน้ำค้างบริสุทธิ์และวิ่งเล่นกับฝูงลิงป่ามากมายที่อาศัยอยู่บนเขานั้นวันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วลิงน้อยเติบโตขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์มันเรียนรู้การเอาชีวิตรอดการล่าเหยื่อและการสื่อสารกับฝูงลิงแต่มันก็รู้สึกว่าชีวิตนั้นยังขาดอะไรบางอย่างความท้าทายที่แท้จริงยังไม่มาถึงทำไมฉันรู้สึกว่าฉันเบื่อจังไม่มีอะไรให้ทำเลยมันหนึ่งขณะที่มันนั่งอยู่บนก้อนหินสูงมองดูน้ำตกยักษ์ที่ไหลหลากลงสู่เบื้องล่างมันได้ยินเสียงลิงตัวอื่นๆคุยกันถึงความกล้าหาญใครกันนะที่จะกล้ากระโดดลงไปในน้ำตกนั้นใครจะรู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างหลังม่านน้ำตกยักษ์นั่นคำถามเหล่านั้นจุดประกายความท้าทายในใจลิงน้อยมันผงาดตัวขึ้นดวงตาเป็นประกายแวววาวราวกับมีไฟลุกโชนข้าจะไปเองเสียงของมันก้องกังวานไปทั่วบริเวณฝูงลิงแตกตื่นพยายามห้ามปรามแต่ไม่มีอะไรจะหยุดความมุ่งมั่นของมันได้ด้วยจิตใจที่ห้าวหาญลิงน้อยพุ่งทะยานเข้าหาน้ำตกยักษ์ตุ้มร่างของมันหายลับไปหลังม่านน้ำสีขาวโพลนฝูงลิงต่างพากันมองดูด้วยความหวาดกลัวและเสียใจแต่เพียงชั่วอึดใจเสียงหัวเราะที่กึกก้องก็ดังออกมาจากด้านในเข้ามาเร็วเฮ้าที่นี่คือถ้ำม่านน้ำที่นี่คือบ้านของเราฝูงลิงรีบตามเข้าไปอย่างไม่ลังเลใจพวกมันพบกับถ้ำขนาดใหญ่ที่ซ่อนอยู่หลังม่านน้ำตกภายในถ้ำมีทั้งเตียงหินโต๊ะหินและน้ำพุใสสะอาดที่นี่คือสวรรค์บนดินอย่างแท้จริงโอ้โหนี่มันทำอะไรสวยมากๆเลยใช่เลยงดงามจริงๆว้าวใหญ่มากท่านกล้าหาญมากท่านสมควรเป็นผู้นำของเราเหล่าลิงต่างก็พากันคุกเข่าลงอย่างพร้อมเพรียงกันพวกมันพร้อมใจกันเรียกขานเขาว่ามหาอุปราชวานอนลิงน้อยผู้กล้าหาญได้พบกับจุดเริ่มต้นของอำนาจและเกียรติยศมันเงยหน้าขึ้นมองม่านน้ำตกที่ทอยาวลงมาดุจผืนผ้าไหมสีเงินฉายาใหม่นี้เติมเต็มความทะเยอทะยานในใจแต่อนาคตข้างหน้าจะพาเขาไปที่ใดเขายังไม่รู้และพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมันทุกอย่างความสุขสำราญในถ้ำม่านน้ำดำเนินไปเนิ่นนานหลาย10 ปีราชาวานอนใช้ชีวิตราวกับฝันวันคืนหมดไปกับการเสพสุราผลไม้และการละเล่นรอบกองไฟแต่แล้วในบ่ายวันที่ท้องฟ้าสดใสวันหนึ่งขณะที่ฝูงลิงกำลังเต้นรำอย่างสนุกสนานลิงชราผู้หนึ่งที่กำลังส่งจอกเหล้าให้โง่คงกลับมือสั่นเทาจอกสุราร่วงหล่นแตกกระจายร่างของมันล้มฟุบลงกับพื้นหินดวงตาที่ขุ่นมัวค่อยๆดับแสงลงเสียงหัวเราะรอบถ้ำเงียบกริบลงทันทีโง่คงกระโดดลงจากบัลลังก์ศิลาเข้าไปประคองร่างลิงชราตัวนั้นเฮ้ตื่นสิทายังดื่มไม่หนำใจเลยนะเขาเขย่าตัวมันเบาๆไร้ซึ่งความตอบสนองร่างกายนั้นเริ่มเย็นชืดและไร้ลมหายใจเขาสิ้นใจแล้วพะยะค่ะราชา
ลิงอาวุโสอีกตัวกล่าวด้วยน้ำเสียงเศร้าสร้อยนี่คือวัฏจักรของโลกเมื่อถึงเวลาก็ต้องจากไปสู่ยมโลกพบพญามัจจุราชเพื่อรอวันไปเกิดใหม่โง่คงชะงักไปดวงตาที่เคยฉายแววซุกซนกลับสั่นไหวด้วยความสับสนยมโลกพญามัจจุราชหมายความว่าต่อให้ข้าเป็นราชาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดใน5 ขุนเขาวันหนึ่งข้าก็ต้องกลายเป็นซากที่ไร้ลมหายใจแบบนี้งั้นหรือความเงียบเข้าปกคลุมถ้ำม่านน้ำใจเขาบีบคั้นด้วยความเจ็บปวดที่เพิ่งเคยสัมผัสเป็นครั้งแรกมันไม่ใช่ความเจ็บทางกายแต่เป็นความหวาดกลัวต่อความไร้ตัวตนเขาไม่ยอมรับเขาไม่ต้องการให้โชคชะตามาขีดเส้นใต้ตอนจบให้เขาแบบนี้ข้าไม่ยอมโง่คงตะโกนก้องจนเพดานถ้ำสั่นสะเทือนลูกหลานทั้งหลายข้าจะออกจากเกาะนี้ข้าจะข้ามมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ที่สุดเพื่อตามหาเซียนผู้วิเศษที่จะสอนวิชาอมตะให้ข้าจะไปลบชื่อของข้าและพวกเจ้าออกจากบัญชีหนังหมาของพญามัจจุราชพวกลิงต่างร้องไห้เสียดายแต่ก็ซาบซึ้งในน้ำใจของราชาพวกเขาช่วยกันต่อแพไม้ไผ่อย่างดีที่สุดเตรียมเสบียงผลไม้แห้งและน้ำจืดไว้ให้หงอคงสวมหมวกสารกั้นแดดถือไม้พายด้วยมือที่มั่นคงรอข้าอยู่ที่นี่เมื่อข้ากลับมาความตายจะไม่มีวันพรากพวกเราจากกันได้อีกหงอคงถีบแพออกจากฝั่งเดี๋ยวฉันจะกลับมานะทุกคนรออยู่ที่นี่นะคลื่นมหาสมุทรเริ่มม้วนตัวเข้าหาเขาลมพายุเริ่มตั้งเขาที่เส้นขอบฟ้าราชาผู้ยิ่งใหญ่ในถ้ำน่านน้ำกลายเป็นเพียงจุดเล็กในกลางทะเลคลั่งที่กว้างใหญ่ไพศาลเขาต้องเผชิญกับคลื่นยักษ์ที่พร้อมจะกลืนกินเขาได้ทุกเมื่อแต่ดวงตาของเขายังคงจ้องเขม็งไปข้างหน้าที่ไหนสักแห่งที่มีคำตอบของธรรมว่าอมตะรอเขาอยู่ หลังจากรอนแรมกลางทะเลคลั่งมานานหลายวันหงอคงขึ้นฝั่งที่ทวีปประจิมและออกเดินทางต่ออีกนับพันลี้เขาเรียนรู้ภาษาและประเพณีของมนุษย์เพื่อพรางตัวจนกระทั่งได้ยินเสียงเพลงพื้นบ้านอันลุ่มลึกจากคนตัดฟืนคนหนึ่งเพลงนั้นกล่าวถึงเขาสูงนามว่าฟางชุ่นซานและถ้ำเสียเย่ซานซิงอันเป็นที่พำนักของปรมาจารย์ผู้หลุดพ้นง้อคงไม่รอช้าบุกฝ่าแหมกไม้จนพบประตูหินขนาดใหญ่ที่มีอักษรสลักไว้อย่างสง่างามเท้าคุกเข่าอ้อนวอนขอเป็นศิษย์อยู่นานจนในที่สุดประตูนั้นก็เปิดออกปรมาจารย์โปธิผู้นั่งสมาธิบนอาสนะเจ้าเป็นสัตว์ป่าใหญ่จึงคิดจะเรียนวิชาของเซียนหงอคงเอ่ยถามพลางกราบกรานข้าไม่มีพ่อแม่เกิดจากศิลาศักดิ์สิทธิ์ข้าอยากรู้วิธีหลีกหนีความตายและอยู่ยงคงกระพันขอรับอาจารย์ข้าไม่มีพ่อแม่เกิดจากศิลาศักดิ์สิทธิ์ข้าอยากรู้วิธีหลีกหนีความตายและอยู่ยงคงกระพันขอรับอาจารย์ ได้เลยเจ้าลิงตัวแสบหลายเดือนผ่านไปหงอคงไม่ได้เรียนวิชาการต่อสู้แม้แต่น้อยเขาต้องกวาดลานวัดผ่าฟืนตักน้ำและนั่งฟังธรรมที่เขาแทบไม่เข้าใจนี่อาจารย์เมื่อไหร่จะสอนวิชาผมให้ผมมาทำอะไรเนี่ย เมื่อกี้ที่อาจารย์ตีหัวข้ามันคือการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างให้ฉันแน่ๆ จนกระทั่งคืนหนึ่งหงอคงแก้ปริศนาอาจารย์ได้คือให้มาพบในยาม3หรือตี3เจ้าลิงตัวนี้มีปัญญาเลิศนักปรมาจารย์ยิ้มข้าจะสอนวิชาที่โลกต้องสะพรึงให้เจ้าหงอคงเริ่มฝึกฝนอย่างหนักเขาเรียนรู้วิชา72พลายที่ทำให้แปลงกายเป็นสิ่งใดได้ในจักรวาลไม่ว่าจะเป็นนกยักษ์หรือแม้แต่เส้นผมและวิชาเมฆขนองที่เพียงแต่ตีลังกาครั้งเดียวก็ไปได้ไกลถึง 18,000 ลี้หรือประมาณ 54,000 กิโลเมตรในพริบตาความก้าวหน้าของหงอคงรวดเร็วเกินไปจนเริ่มเกิดความลำพองวันหนึ่งเขาแอบแสดงการแปลงกายเป็นต้นไม้ให้ศิษย์พี่ดูเพื่อโอ้อวด
ปรมาจารย์โปธิเดินเข้ามาเห็นเข้าด้วยสีหน้าเรียบเฉยแต่แววตาดุดันเจ้าใช้ของสูงค่ามาเป็นเครื่องเล่นเพื่อโอ้อวดวิชานี้จะนำภัยมาให้เจ้าปรมาจารย์กล่าวเสียงเย็นจงไปซะกลับไปที่ของเจ้าและจำไว้ว่านับจากนี้ห้ามบอกใครเด็ดขาดว่าข้าคืออาจารย์ของเจ้าหากเจ้าเอ่ยชื่อข้าแม้เพียงคำเดียวข้าจะบดขยี้วิญญาณของเจ้าให้แหลกสลายง้อคงคุกเข่าหลั่งน้ำตาแม้จะเสียใจที่ถูกไล่แต่เขาก็ซาบซึ้งในพระคุณของอาจารย์เขาคำนับอาจารย์เป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะเหาะขึ้นเมฆมุ่งหน้ากลับสู่เขาหัวกัวซานพร้อมกับพลังที่มากพอจะสั่นสะเทือนปัทวีแต่ลึกๆในใจเขาก็รู้ดีว่าเขาไม่ใช่ลิงตัวเดิมที่เดินออกจากถ้ำไปเมื่อ10 กว่าปีก่อนแล้วอีกง้อคงเหาะกลับมาถึงเขาหัวกัวซานด้วยความสง่างามแต่ภาพที่เห็นกลับทำให้ในตาของเขาลุกเป็นไฟปีศาจจากเขารอบข้างกำลังกดขี่ลูกหลานวานอนของเขาง้อคงใช้เพียงขนเส้นเดียวแปลงเป็นลิงนับพันเข้าถล่มศัตรูจนราบคาบทว่าเขากลับขว้างกระบี่เหล็กในมือทิ้งอย่างไม่ใยดีกระบี่ธรรมดาพวกนี้มันช่างเปราะบางนักไม่คู่ควรกับพละกำลังของข้าเลยง้อคงสะบดลิงอาวุโสจึงเสนอแนะว่าใต้ทะเลตะวันออกมีวังมังกรพญามังกรฉางเอาเก็บสมบัติไว้มากมายที่นั่นต้องมีอาวุธที่เหมาะกับท่านแน่ง้อคงได้ยินดังนั้นก็ไม่รอช้ามุดน้ำดำดิ่งลงสู่ก้นมหาสมุทรฝ่าฝูงทหารกุ้งทหารปูบุกเข้าไปถึงท้องพระโรงวังมังกรใช่ อย่าประมาท ท่านองค์มังกรข้าคือเพื่อนบ้านจากเขาหัวกัวซานข้ามาเพื่อขอยืมอาวุธดีๆสักชิ้นง้อคงกล่าวด้วยท่าทีโอหังพญามังกรพยายามกำจัดลิงจองหองตัวนี้ด้วยการมอบง้าวหักนักพันช่างให้แต่ง้อคงกลับควงมันราวกับไม้จิ้มฟันเบาไปมีที่หนักกว่านี้ไหมพญามังกรจำใจให้นำกระบี่วิเศษหนัก 9,000 ช่างออกมาง้อคงก็ยังสายหัวจนพญามังกรเริ่มเหงื่อตกสวยแล้วทำไมเจ้าลิงมันเก่งจังเราจะทำยังไงดีมีสมบัติชิ้นหนึ่งมเหสีมังกรกระซิบมันคือเสาค้ำมหาสมุทรที่พระเจ้าอูใช้สยบน้ำท่วมโลกเมื่อหลายหมื่นปีก่อนมันมีน้ำหนักมหาศาลจนไม่มีใครยกไหวถ้ามันอยากได้ก็ให้มันลองไปยกดูเถิดถ้าเจ้าอยากได้กระบองวิเศษเจ้าจงไปที่นั่นซะหงอคงเดินไปยังเสาขนาดมหึมาที่แผ่รังสีคมขวัญไปทั่วหุบเหวใต้ทะเลทันทีที่หงอคงสัมผัสเขารู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่างเจ้าแท่งเล็กนี่ถ้าเล็กลงหน่อยก็น่าจะพอดีมือนะสิ้นคำพูดของหงอคงเสายักษ์ก็สั่นสะเทือนปัทภีและหดเล็กลงทันทีหงอคงยิ้มกว้างเล็กลงอีกเล็กลงอีกจนกระทั่งมันกลายเป็นกระบองสีคลิปทองขนาดพอดีมือปลายทั้งสองข้างจารึกอักษรว่ากระบองทองวิเศษตามใจปรารถนานักถึง 13,500 ช่างพลังของมันมหาศาลล้อมรวมเข้ากับหงอคงจนร่างของหงอคงขนกลายเป็นสีน้ำตาลหงอคงควงกระบองโชว์อิทธิฤทธิ์จนน้ำทะเลหมุนวนเป็นน้ำวนขนาดใหญ่วังมังกรเกือบพังพินาศขอบใจมากท่านองค์แต่อาวุธดีแล้วชุดเกราะล่ะหงอคงคมคูพญามังกรจนต้องเรียกพี่น้องมังกรอีก3 คาบสมุทรมานำมงกุฎทองคำชุดเกราะโซ่ทองและรองเท้าเหยียบเมฆมามอบให้หงอคงในชุดเกราะทองคำอารามโอ้โหชุดนี้มันเท่ชะมัดเลยเว้ยทะยานออกจากผิวน้ำอย่างผู้ชนะทิ้งให้พญามังกรทั้ง4สั่นสะท้านด้วยความโกรธแค้นเจ้าลิงป่าตัวนี้มันปล้นเราต้องรายงานเรื่องนี้ต่อสวรรค์หลังจากได้อาวุธและชุดเกราะสมใจหงอคงกลับมาจัดงานฉลองใหญ่ที่เขาหัวกัวซานเขาดื่มด่ำกับสุราเลิศรสจนเมามายสลบสไลไปข้างโขดหิน
ในขณะที่จิตล่องลอยอยู่นั้นยมทูตขาวดำสองตนจากนรกภูมิก็ปรากฏตัวขึ้น พวกเขาใช้โซ่ตรวนวิญญาณคล้องคอหงอคงแล้วกระชากวิญญาณเขาออกจากร่างมุ่งหน้าสู่ประตูผีทันทีถึงคาดแล้วเจ้าลิงสามหาวหมดอายุไขที่ 342 ปีจงไปรับคำพิพากษาในนรกเสียเถิดยมทูตตะคอกหงอคงที่กำลังมึนเมาค่อยๆได้สติเมื่อเห็นว่าตนถูกโซ่มัดและกำลังเดินอยู่เป็นถนนสู่ยมโลกความโกรธก็พุ่งพล่านจนหายเมาเป็นปลิดทิ้งพวกเจ้ากล้าดียังไงมามัดข้าคือผู้สำเร็จวิชาอมตะพ้นจากวัฏจักรคนเป็นตายแล้วชักกระบองทองวิเศษที่ย่อส่วนซ่อนไว้ในรูหูออกมาขยายใหญ่ขึ้นหงอคงเริ่มอาละวาดทุบตีเหล่ายมทูตเขาบุกเข้าไปถึงตำหนัก10 ราชาแห่งนรกทุบโต๊ะทำงานของพญามัจจุราชจนหักครึ่งเอาบัญชีเป็นตายมาให้ข้าเดี๋ยวนี้หงอคงขู่ด้วยสายตาที่ลุกเป็นไฟพญามัจจุราชและเหล่าตุลาการนรกต่างสั่นเทาด้วยความกลัวรีบสั่งให้เจ้าหน้าที่ไปหยิบสมุดหนังหมาเล่มหนามาวางตรงหน้าหงอคงเปิดไล่หาหน้าของประเภทวานอนจนพบชื่อของตนเองซุนหงอคงอายุ342 ปีเขาหยิบผู้กันจุ่มหมึกดำสนิทแล้วขีดค่าชื่อตนเองทิ้งด้วยความสะใจไม่เพียงเท่านั้นเขาเริ่มขีดค่าชื่อลูกสมุนวานอนทั้งหมดในเขาหัวกัวซานทิ้งเป็นแถบต่อจากนี้ไปพวกข้าจะไม่อยู่ใต้คำสั่งของพวกเจ้าอีกความตายไม่มีสิทธิ์มาย่างกรายที่เขาของข้าหงอคงโยนสมุดบัญชีทิ้งแล้วควงกระบองฝ่าวงล้อมทหารนรกกลับคืนสู่ร่างเนื้อที่โลกมนุษย์ทันทีเขาลืมตาขึ้นพร้อมกับเสียงหัวเราะเยาะเย้อโชคชะตาทิ้งให้พญามัจจุราชรีบเขียนฎีกาส่งขึ้นไปยังสวรรค์เพื่อฟ้องร้องพฤติกรรมสุดเถื่อนของลิงตัวนี้ไอ้ลิงตัวแสบแกทำอะไรลงไปฉันจะรายงานสวรรค์แน่บนตำหนักทองคำที่ลอยอยู่เหนือเมฆหลากสีเง็กเซียนฮ่องเต้ทรงกริ้วจัดเมื่อได้รับฎีกา2 ฉบับซ้อนฉบับแรกจากพญามังกรที่ถูกชิงสมบัติฉบับ2จากพญามัจจุราชที่ถูกพังนรกในขณะที่ขุนพลสวรรค์ต่างเสนอให้ส่งกองทัพลงไปบทขยี้เทพดาวไท่ไปกลับทูลทัดถามฝ่าบาทลิงตัวนี้มีอิทธิฤทธิ์สูงนักหากใช้กำลังอาจลามปามเป็นสงครามใหญ่สู้เราเรียกมันขึ้นมาแต่งตั้งเป็นขุนนางให้อยู่ในสายตาจะดีกว่าพะยะค่ะ หงอคงที่กำลังเบื่อหน่ายอยู่บนโลกมนุษย์เมื่อเห็นเทพดาวไท่ไปเลิงมาเชิญไปรับตำแหน่งบนสวรรค์ก็ดีใจจนเนื้อเต้นเจ้าเป็นใครเจ้าเป็นเทพเจ้าเหรอเจ้ามาทำไมข้าคือเทพเจ้าข้าจะมาชวนเจ้าไปเป็นเทพเจ้าเจ้าสนใจไหมสนใจครับข้าพร้อมแล้วฮ่าข้าจะได้เป็นใหญ่บนสวรรค์แล้วหรือเนี่ยเขาเหาะตามเทพเท่าขึ้นไปยังประตูสวรรค์ทักษิณด้วยความตื่นตาตื่นใจในความโอ้อาเง็กเซียนฮ่องเต้ทรงแต่งตั้งให้หงอคงดำรงตำแหน่งบี้หมาเวินหงอคงถามด้วยความซื่อว่าตำแหน่งนี้ใหญ่โตแค่ไหนเทพดาวไท่ไปตอบบ่ายเบี่ยงว่าใหญ่สิเจ้ามีหน้าที่ดูแลม้าสวรรค์ทั้งหมดเชียวนะตำแหน่งที่จะให้เจ้านั้นสูงส่งมากๆเจ้าจงภูมิใจเถอะ หงอคงบ้าพลังทำงานอย่างขยันขันแข็งเขาต้อนม้าไปกินหญ้าเซียนปัดกวาดคอกม้าจนสะอาดกริบม้าสวรรค์ทุกตัวอ้วนท้วนสมบูรณ์จนทุกคนต่างชมเชยแต่แล้ววันหนึ่งในงานเลี้ยงสังสรรค์เล็กๆระหว่างขุนนางหงอคงเอ่ยถามเพื่อนร่วมงานว่าตำแหน่งบี้หมาเวินของข้านี่อยู่ในระดับไหนของทำเนียบสวรรค์งั้นเหรอเหล่าขุนนางหัวเราะก้องระดับไหนงั้นเหรอมันไม่มีระดับนะสิมันคือตำแหน่งต่ำต้อยที่สุดเป็นแค่คนเลี้ยงม้าที่ใครๆก็เรียกใช้ได้ตามใจชอบ
คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดกลางใจหงอคง ความภูมิใจพังทลายกลายเป็นความอับอายและโทสะ พลังมากมายมหาศาล พวกเจ้าหลอกข้า แต่ให้ฉันมเลี้ยงม้า ข้ามีวิชา 72 พลาย มีกระบองค้ำมหาสมุทร แต่กลับให้ข้ามาล้างคอกม้าเนี่ยนะ หงอคงถีบโต๊ะล้มกระจาย ชักกระบองออกมาทุบกรงม้าจนแหลกละเอียด เขาควบม้าสวรรค์อาละวาดไปทั่ว ก่อนจะเหาะดิ่งกลับลงไปยังเขาหัวกัวซาน ทิ้งคำประกาศกล้าวไว้เบื้องหลังว่า ถ้าสวรรค์ไม่ให้ตำแหน่งที่คู่ควรแก่ข้า ข้าจะกลับไปเป็นราชาที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ สายอิ๋วตอนต่อไปกำลังจะมา กดติดตามด้วยนะ